จะดีแค่ไหนถ้าเรายกการทำงานจากสตูมาสู่สเตจเราจะมารู้จักกับเวฟวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตัว Wave Emotion LV1 ที่เป็น Mix System ครับและถ้าคุยเรื่อง Wave เนี่ยครับเราจะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยครับคุณวิน Wave Endorser ประเทศไทยครับผมสวัสดีครับผมวินวรพัฒน์หุ่นสดีครับเป็น Endorser แล้วก็ Specialist ของ Wave Audio ครับผมไหนๆมาได้คุยกับคุณวินแล้วอยากให้คุณวินแนะนำหน่อยครับว่าตัว Emotion LV1 เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับผมเองผมก็เป็นแฟนคลับมิกเซอร์ตัวนี้มานานแล้วนะครับก็ตั้งแต่เขาออกใหม่ๆแรกๆเลยนิยามมิกเซอร์ตัวนี้นะครับว่ามันคือLego System หรือว่าเป็นมิกเซอร์ที่คุณสามารถที่จะประกอบเองได้มันก็คือมิกเซอร์คอนโซลตัวหนึ่งนั่นแหละครับที่ออกแบบมาเป็นมิกเซอร์ที่ทำงานสดนะครับหรือว่าไลฟ์คอนโซลนั่นเองถ้าเกิดเรานึกถึงมิกเซอร์ที่เป็นแชสซีสำเร็จสักตัวหนึ่งข้างในก็จะประกอบไปด้วยคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็หน่วยคำนวณแล้วก็พวก I/O ของเขาคอนโทรลแล้วก็หน้าจอเซอร์เฟซซึ่งมาพูดถึงตัว LV1 เนี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเลือกคอมโพเนนต์แล้วก็เลือกสเปคตามการใช้งานของเราได้และสิ่งที่แตกต่างจากตัวมิกเซอร์อื่นๆนะครับถ้าเกิดเป็นสิ่งที่แตกต่างนอกจากเรื่องที่เราจะประกอบสิ่งเหล่านี้ตามการใช้งานของเราได้สิ่งที่มันเจ๋งอย่างหนึ่งก็คือ workflow ครับ workflow ของมิกตัวเนี้ยจะเป็นการมองในรูปแบบของ DAW หรือว่า Digital Workstation ใครๆที่ทำเพลงอยู่ที่บ้านหรือว่าเคยใช้ DAW นะครับอย่างเช่น Studio One Logic Pro Tools นะครับ Luna ต่างๆก็เป็นคอนเซปต์นี้นะครับก็คือใครใช้ DAW เป็นใช้มิกตัวนี้เป็นทันทีและโลจิกการทำงานก็จะยังคล้ายๆกันเหมือนกันเลยก็ได้ครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าเปลี่ยนอินเทอร์เฟซให้เหมาะกับการใช้งานสดที่เข้าถึงง่ายและรวดเร็วและสิ่งที่มันเจ๋งกว่าอื่นน่าจะเป็นเรื่องปลั๊กอินไหมครับเพราะว่าถ้าพูดถึงเวฟเนี่ยปลั๊กอินเขาก็มีชื่อเสียงมานมนานแล้วใช่ครับเอาเป็นว่ามิกเซอร์ตัวนี้เขาเรียกว่าแบ็กโบนของมันนะครับทำงานด้วยปลั๊กอินแทบจะเรียกได้ว่า 100% นะครับเพราะว่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนอกจากเฟดเดอร์บัสซิ่งกรุ๊ปแล้วก็การคอนโทรลต่างๆแต่ว่าแบ็กโบนหรือว่าเรียกว่าโปรเซสซิ่งทั้งหมดเนี่ยเราต้องเรียกปลั๊กอินขึ้นมาเพื่อทำงานเสียง 100% ครับเรียกว่าปลั๊กอินเจ๋งๆที่เราใช้ในดอเนี่ยเอามาใช้แสดงสดได้เลยใช่เลยครับก็คือดึงมาเลยครับถ้าเกิดว่าใครบ้าๆหน่อยนะฮะก็คือมิกอยู่ที่บ้านแล้วใช้เวฟปลั๊กอินอยู่แล้วเวฟเนี่ยเขาจะมีตัวที่เรียกว่าเป็นเวฟแลกนะครับที่เป็นปลั๊กอินตัวหนึ่งที่แอดเข้าไปแล้วจะใส่ปลั๊กอินได้อีก8ตัวทำงานกับ Circuit Network อยู่แล้วถ้าเราเซฟพรีเซตตัวนั้นเนี่ยมาโยนปึ้มใส่เหมือนเลยดึงมาหมดเลยก็คือ transition จากสตูดิโอเข้ามาในไลฟ์ซาวด์ได้แบบแทบจะเรียกได้ว่าเกือบ 70-80% เลยแล้วถ้าเกิดเราอยากใช้งานเวฟแล้วเนี่ยครับไอตัวระบบเวฟ LV1 มันต้องมีอะไรบ้างครับมิกเซอร์ทุกตัวบนโลกที่เป็นไลฟ์คอนโซลก็จะต้องประกอบไปด้วยสิ่งเหล่านี้ครับผมโฮสต์ที่เป็น OS หรือระบบปฏิบัติการที่ในระบบปฏิบัติการนั้นมีซอฟต์แวร์นั้นๆอยู่นะครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามิกเซอร์หลายๆตัวที่อยู่ในตลาดที่เป็นดิจิตอลคอนโซลก็จะต้องมีระบบปฏิบัติการจะเป็น Linux เป็น Windows เป็นสิ่งต่างๆที่เขาได้สร้างขึ้นมาแล้วก็ต้องมีซอฟต์แวร์ตัวมันเองนะครับอยู่ข้างในนะก็คือตัวนี้เป็น PC Windows นะครับที่ลงซอฟต์แวร์ของ Wave ไว้แต่ว่าตัว ASIC เนี่ยเขาคัสตอมมาเพื่อให้โปรแกรมเนี้ยทำงานได้ลื่นไหลและเสถียรที่สุดที่ต้องมีอีกนะครับเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเราเรียกว่าตัว DSP ถ้าเกิดเป็นมิกเซอร์ที่เราคุ้นๆกันก็คือ DSP นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเขาที่เอาไว้คำนวณเสียงทั้งหมดตามมาด้วย I/O นะครับก็คือตัว Input Output ที่จะเอามาไว้รับเสียงแล้วก็ส่งเสียงออกแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยคอนเนคกันผ่านระบบที่เรียกว่า Circuit Network นะครับก็คือปกติแล้วถ้าเรามองว่าเอาที่ฝั่งสตูดิโอก่อนจะทำงานก็ต้องมีซาวด์การ์ดก็ต้องมีโปรโตคอลที่เอาไว้เสียบกับคอม USB Thunderbolt สมัยก่อนก็ไฟล์ Y ใช่ไหมครับตอนนี้ยุคสมัยใหม่นะครับขยับขึ้นมาแล้วเราต่อผ่านสายแลนนะครับหรือเราเรียกมันว่า Circuit Network นั่นเองซึ่งเป็นชื่อโปรโตคอลเขาทั้งหมดต้องต่อหาเจอกันถูกไหมฮะครับก็ผ่านตัว LAN switch ตัวนี้ผ่าน LAN switch นะผ่านสาย LAN ตัวนี้นะครับด้วย Cat6e นะครับ STP ผ่านสวิตช์ตัวนี้ซึ่งใน recommend เนี่ยของเวฟเองเลยเนี่ยจะเป็นบริษัทพ่วงก็คือที่จับมือกันไว้นะครับก็คือเน็ตเกียร์เลยต้องบอกว่าเน็ตเกียร์เนี่ยเขาอยู่ในวงการ
เครื่องเสียงประมาณนึงเลยนะต้องเรียกว่าวงการ AV AV เลยใช่คือแบบ the best of AV ตอนนี้ก็คือในเจียแหละต่อไปมิกเซอร์ที่ต้องมีก็คือคอนโทรล จะ คุมมันยังไงใช่เราจะควบคุมมิกเซอร์ยังไงนะฮะก็นี่ครับคอนโทรลเลอร์ซึ่งของเวฟเองเนี่ยเขาเรียกว่าฟิตนะครับเป็นของมิดิพัทนะฮะครับแล้วก็เฟดเดอร์ต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าเราควบคุมมันผ่านเฟดเดอร์พวกนี้ได้สำหรับเขาเรียกว่าจุดขายของเวฟตั้งแต่แรกเลยดีกว่านะครับเลโก้ตัวเนี้ยออกแบบมาให้อินเทอร์เฟซเนี่ยทำงานร่วมกับการทัชสกรีนได้เป็นอย่างดีครับคือถ้าพูดถึงตอนมันออกแรกๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีมิกเซอร์ตัวไหนทัชสกรีนเท่าไหร่ใช่ครับเป็นระบบแบบหมุนระบบจับสัมผัสนะครับแต่ว่าตอนนี้เวฟเขาออกแบบมาให้อินเทอร์เฟซเนี่ยใหญ่แล้วก็เข้าถึงง่ายนะครับเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะทัชได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำงานสดได้อย่างรวดเร็วนี่คือองค์ประกอบทั้งหมดที่คอนโซลตัวหนึ่งบนโลกใบนี้ใช้กันอยู่และควรจะมีซึ่งเวฟเองเนี่ยเขาก็ทำออกมาเป็น Lego System กระจายสิ่งต่างๆออกมาให้เราสามารถจัดสรรและเลือกฮาร์ดแวร์ที่เราต้องการตามการใช้งานของเราได้ซึ่งอันนี้เราเป็นชุดตัวอย่างเราก็อาจจะเอามาให้ดูที่แบบมันน่าจะเยอะนิดนึงแต่จริงๆแล้วตัว Wave LV1 เนี่ยมันมีให้เลือกถึง3สเต็ปด้วยกันซึ่งถ้าใครอยากจะเริ่มต้นก็อาจจะมีตัวเป็น16 Input ก่อนแล้วก็กระเถิบไปอีกก็จะเป็น32 Input แล้วยังมากกว่านั้นอีกก็คือเป็น64 Input ใช่ครับซึ่ง Input เนี่ยมันก็นับรวมเป็นเขาเรียกเป็นตัว Channel มันไม่นับว่าเป็น Stereo หรือ Mono ก็คือมันคือ1 Channel เลยก็คือได้64 32หรือ16จะเป็น64สเตอร์ก็ได้64สเตอร์เลยหรือจะเป็นโมโนก็จะได้64โมโนก็คือนับเป็นตัว Channel มันใช่หลังจากที่เราคุยกันไปทั้งหมดแล้วก็จะเห็นว่าองค์ประกอบทั้งหมดมีอะไรนะครับแล้วก็เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันจะต้องใหญ่โตขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะไม่ใช่ในความคิดผมนะครับคืออย่างที่บอกว่าเป็น Lego System ถ้าเราตัดตรงนี้ออกไปจะเห็นว่าในส่วนของแหลกเนี้ยนะอันนี้จะอยู่ที่เวทีนะครับจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ตรงนี้นะจะอยู่อีกแหลกนึงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะอยู่1แหลกนะครับแล้วอันนี้ก็อีก3 U ใช่ไหมฮะใช่ที่จริงฮับนี้อาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้ใช่ตรงนี้ก็กลายเป็น2 U นะแล้วก็คอนโทรลเลอร์นี่อาจจะไม่มีอาจจะเป็นจออย่างเดียว4 U กับฝั่งนี้อีกประมาณ5 U 6 U ซึ่งก็จะอยู่ในแหลกได้หมดนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกล่องๆแบบนั้นก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าผมจะให้ผมนิยามมันสักคำหนึ่งแล้วกันนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายที่สุดผมจะเรียกมันว่าsmall mix big soundก็คือมิกเล็กแต่สาวใหญ่ได้พกไปไหนก็ยังเป็นคุมพลังเดิมนะแต่ว่าจะทำแบบอย่างนี้ก็ได้เพื่อให้ความคงทนแข็งแรงเวลาที่เราไปทัวร์เราลากขึ้นมันก็สะดวกงั้นอยากให้พี่วินช่วยแนะนำหน่อยครับว่าตัวชุด LV1 นะครับมีตัวไหนที่พี่วินคิดว่ามันน่าสนใจหรือเหมาะกับใครถ้าเป็นผมออกแบบผมจะเริ่มต้นที่ตัว I/O เขาก็คือจำนวน Input Output ที่เราต้องใช้ครับถ้าผมเป็นวงดนตรีที่เรียกว่าบิ๊กแบนด์นะครับเป็นวงที่มีงานออกทัวร์ประจำแล้วก็จริงจังกับเรื่องนี้ได้แล้วมีทุนมีงบประมาณนึงแล้วหรือจะเป็นร้านใหญ่ๆอย่างโรงเบียร์อย่างฮอลล์หรือผับอย่างนี้นะครับที่ต้องการ I/O เขาเยอะๆผมก็อาจจะมองที่ I/O เขาก่อนก็เล็งที่ State Box ที่มี I/O เขาที่จำนวนเพียงพอตอนนี้หลักๆState Box ที่เวฟใช้อยู่นะครับก็จะเป็นตัว DS Pro 4,000 ตัว 4,000 นี่ก็คือเรียกว่า I/O เยอะสุดแล้ว I/O ที่มาเต็มแม็กสุดนะครับราคาก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ง่ายเลยขึ้นนะครับก็คือตัวของ DS Pro เนี่ย I/O เขาให้มา32นะครับแล้วก็16 4 AES นะฮะแล้วก็มีตัว Word Clock ด้วยซึ่งเรียกว่าเต็มแม็กแล้วก็มี Headphone Amp อีก2ตัวก็สำหรับคนที่ I/O เขาที่ต้องมีนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าใส่ใจในเรื่องเสียงแต่ว่าให้ความสำคัญเทไปทาง I/O เขาก่อนผมแนะนำตัว DS Pro 4,000 แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่เป็นวงที่เล็กลงมาหน่อยถือว่าศิลปินงี้ไหมครับจะเป็นศิลปินที่แบบจำนวนเล่นฟิกมาแล้วอาจจะแบบไม่ถึง16หรือว่าประมาณ16นะครับแล้วก็จำนวนเอาท์พุตเนี่ยไม่เกิน12ประมาณนี้ผมแนะนำเป็นตัว Ionic เรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยของเวฟเลยจะพูดว่ามันเป็นสเตตบ็อกที่แก้เพนพอยต์แล้วกันของเวฟสเตตบ็อกที่เคยออกมาอย่างเช่นเรื่องความร้อนอย่างเช่นเรื่องของซาวด์ของ preamp ที่เขาจะมีการจำลอง saturation นะครับคือโหมด HMX มันจะมีให้เรากดเพื่อที่จะจำลองความแบบไทท์แล้วก็พวก mid low ที่มีความกระชับขึ้นนะครับไฮที่ไม่ได้แบบดิจิตอลคมนะมีความแบบทิ้วนะครับทิ้วหัวลงนะครับตรงนั้นก็จะเป็นสเตตบ็อกที่ชื่อว่า Ionic 16จะเป็น16 input แล้วก็12 output แล้วก็มี1 AES จะบอกว่าตัวนั้นเนี่ยซาวด์ดีที่สุดของเวฟแต่ราคาก็ตามชื่อถ้าเกิดว่าใครที่ใส่ใจในเรื่องของแบบเสียงมากๆและ I/O เขาอยู่ใน
จำนวนนั้นพอดีผมแนะนำเป็น Ionic ครับนะอย่างเช่นศิลปินร้านที่เล่นในจำนวนแบบ4ชิ้นอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นวงที่ใช้ Data เปิดเยอะๆเป็นอิเล็กทรอนิกส์แบนด์หรือเป็นอะไรก็ตามนะครับก็ Ionic ส่วนวงที่เน้นเพลย์ไปทาง I/O เขาก็คือแบบวง5คนร้านใหญ่ๆนะครับก็สเตทบ็อกซ์ DS Pro 4,000 จะมีตัวหนึ่งที่ว่าอยู่ตรงกลางระหว่าง2อันนี้ก็เยอะไปอันนั้นก็น้อยไปนะครับผมเป็นแนะนำเป็น STG 2412มี24อินแล้วก็ Input Output 12 out พูดถึงตัว LAN switch เนี่ยจริงมันก็มีตัวเล็กกว่านี้ซึ่งเราเอามาโชว์เนี่ยแต่ตัวใหญ่1ช่องเยอะใช่ครับซึ่งจริงๆถ้าเราเสียบไม่ถึงเราใช้ LAN switch ตัวเล็กกว่านี้ก็ได้อย่างที่แนะนำไปตอนแรกเราออกแบบเองได้ซึ่งใน Line Product ของเขาก็มีเล็กกว่านี้ด้วยก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับฮับบ้านมีตั้งแต่4รู4-5รู8รู24เต็มแหลก2ยูก็เลือกใช้ตามที่คุณจะใช้งานเลยใช่ครับซึ่งถ้าใครแบบใช้ Ionic 4 ตัว Ionic 8 ตัว STG เพิ่มมาอีก Link LV1 3 เครื่องต้องการพอร์ตเยอะก็เนี่ยนะฮะลองดีไซน์ดูได้เลยแล้วตัวคอนโทรลเลอร์ก็คือจริงๆเราจะไม่ต่อตัวฟิตก็ได้อย่างที่บอกไปนะครับคือคอนโทรลเลอร์เนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์ซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยเป็น PC เพราะฉะนั้น PC เนี่ยเรื่องไดเวอร์เนี่ยให้เป็นอันดับต้นๆเลยในการเจอโปรโตคอลที่เราใช้กันส่วนใหญ่ในคอนโทรลเลอร์บนโลกเนี้ยก็จะเป็นตัว Mackie Control มันจะมีค่า TC ต่างๆ MIDI ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะไปเอาคอนโทรลเลอร์ที่ใช้อยู่กับ DAW มาเสียบก็ขึ้นเลยใช่นะครับก็เจอเหมือนกันแต่ว่าตัวฟิตเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เลเยอร์เลยมันเหมือนกันมันลิงก์กันหมดเลยสังเกตว่าเลเยอร์จะตรงกันนะครับแล้วก็จะมีวันน็อปตรงนี้แล้วก็เทมโปทัชตรงนี้นะครับใหญ่ๆให้ใช้งานก็อยู่ที่เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกหรือจะไม่ใช้เลยก็ได้ยังไม่ใช้จิ้มจอไปก่อนใช่ครับจะจิ้มจอไปนะครับต้องลงทุนกับจอทัชสกรีนไปก่อนแล้วจอใหญ่ไปเอาหาจอเล็กกว่านี้อีกก็ได้นะครับแต่ว่าไซส์นี้กำลังดีใช่ครับก็คือนี่คือไซส์มาตรฐานที่เว็บเล็กคอมเมนต์มาให้นะครับแล้วคือใช้งานได้แน่นอนซึ่งตัว LV1 นะครับมันก็มีให้เลือกถึง3สเต็ปใช่ไหมครับคือมีตัว Input 16 32 64แนะนำยังไงบ้างครับตอนที่เราซื้อไลเซนส์ของตัว LV1 เนี่ยนะครับเขาจะมีให้เราเลือกเป็น3ชนิดนะครับเป็น16 Channel 32แล้วก็64ซึ่งจริงๆแล้วตัว16เนี่ยผมมองว่ามันน้อยเกินไปเล่นแป๊บเดียวก็เต็มนะครับแล้วก็ไม่น่าจะเหมาะกับการใช้งานในรูปแบบต่างๆนอกจากอารมณ์แบบเหมือนบอร์ดแคสต์รีเวิร์สฟอร์เวิร์ดรีเวิร์สอะไรเงี้ยนะครับก็เอาไว้สำหรับแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้มิกไลฟ์เนี่ยผมแนะนำให้เริ่มต้นที่32แล้วก็ถ้าใครที่ขยับขึ้นมาได้เป็น64จะดีที่สุดซึ่ง32กับ64เนี่ยต่างกันตรงไหน32กับ64เนี่ยซื้อมาเนี่ยได้เหมือนกันทุกอย่างเลยนอกจาก Channel เขาที่หายไปจะมี8กรุ๊ปนะแล้วก็16บัสทั้งคู่เลยแต่ว่าในฝั่งของ32เนี่ยจะหายไป32 Channel เขาส่วนบัสต่างๆเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเซิร์ฟเวอร์เนี่ยที่จริงแล้วปลั๊กอินทั่วไปมันไม่ได้กินทรัพยากรอะไรเลยครับถ้าเราตีว่าเป็นเหมือนมิกทั่วไปก็คือมีเกต EQ คอมอะไรประมาณนี้ใช่ซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าเราใช้แค่นี้ก็เซิร์ฟเวอร์รุ่นต่ำกว่านี้ก็ได้รุ่นต่ำกว่านี้ก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราต้องใช้ทรัพยากรของเซิร์ฟเวอร์มากขึ้นที่ทุกคนเขาไปอัปเกรดคอมกันหรือว่าเปลี่ยนคอมพิวเตอร์หรืออัปเกรดสเปคเพื่อให้มิกเพลงได้เต็มเซกชันมากขึ้นก็เพื่อให้รองรับรีเวิร์บต่างๆได้มากขึ้นนั่นเองพวกตัวปลั๊กอินเทพๆที่มันทำอะไรได้หลายอย่างเนี่ยมันก็กินทรัพยากรเยอะก็รุ่นใหม่ๆนะครับก็จะกินทรัพยากรเยอะพอสมควรอย่างเช่นถ้าจะเอาในโหมดของตัวสตริปธรรมดาเนี่ยก็คือปลั๊กอินที่เป็น Channel Strip อะครับที่จะมีทั้งเกตคอม EQ ฮาร์โมนิกทุกอย่างอยู่ในนั้นจะกินทรัพยากรนะครับซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับตัวเซิร์ฟเวอร์ทีนี้เราก็มาถึงตรงเซิร์ฟเวอร์แล้วครับว่าเราควรจะเลือกเซิร์ฟเวอร์แบบไหนซึ่งเอาจริงๆแล้วนะฮะผมแนะนำเลยแล้วกันเดินตรงเข้าไปที่ CT เลยครับแล้วก็เข้าไปลองเลยครับว่าเซกชันที่ผมจะมิกเนี่ยผมจินตนาการมาแล้วประมาณนึงนะครับซึ่งผมแวะนิดนึงตัวเวฟเนี่ยเขาปล่อยตัวออฟไลน์อีดิทออกมาเราสามารถที่จะเข้าไปในตัวออฟไลน์เนี่ยโหลดฟรีลองทำก่อนเลยใช่โหลดฟรีแล้วก็เข้าไปแอดปลั๊กอินต่างๆตามจินตนาการแต่ไม่มีเสียงนะครับไปลองพูดง่ายๆคือทุกคนลองนึกถึงว่ามิกเซอร์เนี่ยที่เรากำลังประกอบเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยเป็นแชสซีเปล่าๆนึกถึงบอร์ดอนาล็อกยุคเก่าเลยนะครับอย่าง SSL API NIF เนี่ยสมัยก่อนมันจะเป็นโมดูล่าคอนโซลใช่ไหมเคยเห็นไหมก็เปล่าๆไม่ชอบที่มันจะไขมาเป็นสติปเลยเวลาซ่อมก็ต้องยกออกเรานึกถึงว่าเรามีแชสซีที่เป็นโครงเหล็กครับเปล่าๆเลยการใช้มิกตัวเนี้ยจินตนาการได้แบบนั้นเลยโครงเหล็กเปล่าไม่มีสติปอะไรเลยครับเราอยากจะไปเอาโมดูลไหนมาเสียบที่ Channel 1
ได้ตามจินตนาการเลยครับเฮ้ย channel 1อยากเป็น API API 4 channel และ SSL อีก SSL sound อันนี้อาจจะเป็น Chandler sound คุณสามารถที่จะออกแบบมันได้ครับเสียบเข้าไปซึ่งมันจะไปประกอบกับตัวเซิร์ฟเวอร์ครับแต่ละอย่างที่เราออกแบบเนี่ยกินทรัพยากรเครื่องครับกิน DSP ไปเรื่อยๆซึ่งตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆยังไม่มีตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะไม่สามารถรู้ได้ว่ากินทรัพยากรเท่าไหร่เข้าไปลองทำเซสชั่นก็คือแต่งมิกตัวเองเลยครับอยากได้ยังไงในฝันฮะทำเลยฮะ1 2 3 รีเวิร์บฉันจะใช้เล็กซิคอนนะรีเวิร์บฉันจะใช้แอปบี้โหลดนะทำเลยฮะ S รีเวิร์บนะ S ดีเลย์ใช้ใส่เข้าไปครับแล้วก็ลองยกเซสชันนั้นมาโหลดลงดูใช่มาที่ CT ครับโหลดแล้วเดี๋ยว CT เขาจะเอาเซิร์ฟเวอร์มาเตรียมไว้ให้ครับแล้วลองเปิดเซสชันดูเลยครับว่ามันโหลดเท่าไหร่ไม่พอเนี่ยไม่พอต้องรุ่นใหญ่ครับพี่ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ฮะยังไม่พอเสียบไปอีกเราจะได้รู้ว่าคนจะใช้ XDMC Impact หรืออะไรใดๆเอาเป็นว่าตัดมาที่การที่ว่าเราจะคำนวณว่าเราจะใช้เซิร์ฟเวอร์รุ่นไหนเนี่ยแนะนำให้ไม่ทำออฟไลน์ก็มาเลยฮะแล้วก็มาจิ้มใส่โหลดครับเดี๋ยวพอลองสุดท้ายแล้วนะผมว่านะก็อยากได้ตัวสุดด้วยค่ะใช่เพราะว่าตัวนี้ XDMC เนี่ยมันเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็ตัวหน้ากากเขาเนี่ยแชสซีเนี่ยออกแบบมาใหม่สวยเลยนะผมว่าอันเก่าจะเป็นดำๆนะแล้วก็เป็นโครงเหล็กแล้วก็มีการตัดช่องลมใช่ไหมอันนี้จะเป็นออกแบบให้เขาเรียกว่าลมโฟลว์ขึ้นแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มมานิดนึงจะมีเทมเปอเรเจอร์ตรงนี้ด้วยบอกด้วยว่ามันยังโอเคไหมเขียวคือเย็นแดงคือร้อนเนี่ยครับก็คือคร่าวๆของเรื่องการคำนวณเซิร์ฟเวอร์นะครับในส่วนของตัวโฮสต์เนี่ยไปได้เลยครับมันมีอยู่อันนี้เลยฮะผมแนะนำตัวนี้โมมาแล้วมอดมาแล้วสำหรับ LV1 ลื่นปรื๊ดครับผมนอกจากเวฟจะมี Product ตัว Emotion LV1 แล้วนะครับก็ยังมีตัว Product ที่เป็น Super Rack ซึ่ง Super Rack เนี่ยก็เป็นอีก Product หนึ่งที่เกี่ยวกับตัว Plug-in เหมือนเดิมนี่แหละแต่นี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าไอ้ตัว Super Rack เนี่ยมันคืออะไรดั้งเดิมของตัว Super Rack เองเขาเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะครับชื่อว่าโปรแกรม Multi Rack ถ้าใครคุ้นๆนะฮะสมัยKen Push Convention ใช้ Digico แล้วจะมีจอทางขวาเป็นแนวตั้งและข้างๆสีเขียวแล้วก็แร็กเนี่ยจะไปอยู่ทางแนวนอนครับตัวนี้จะเป็น Evo จากโปรแกรมนั้นมาพูดง่ายๆคือตอนนี้เวฟ discontinue ตัวนั้นไปแล้วฮะแล้วก็รีแบรนด์ใหม่สร้างใหม่ให้ UI ต่างๆมันทัชสกรีนได้เข้าถึงได้กลายเป็น Super Rack Performer กับ Super Rack Circuit ออกมาอย่างนี้นี่เองเวฟ Super Rack เนี่ยก็คือแร็กจำลองครับผมถ้าเกิดว่าในสมัยที่เรามิกเพลงกันตอนที่เราต้องใช้ audio hardware หรือทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่นั่นแหละครับจะต้องมีแร็กข้างๆในแบบข้างหลังนี่เลยไซส์แร็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็บางทีโต๊ะบางคนก็จะมีอุปกรณ์ใส่อยู่ครับถ้าเกิดว่าพูดถึงตอนที่ไปทัวร์ยกตัวอย่าง Red Hot Chili Pepper อย่างเงี้ยขออนุญาตเมนชั่นแล้วกันเขาก็จะใช้อนาล็อกเกียร์หมดเลยแล้วก็ต้องมีแหลกเพื่อที่จะเอาไว้ใส่อุปกรณ์พวกนี้แล้วก็อินเสิร์ตเข้าไปในมิกเซอร์คอนโซลนะครับนี่ครับคอนเซปต์เดียวกันแต่ให้เราจำลองว่าเรามีแหลกอยู่ข้างๆครับ64แหลกครับใส่ปลั๊กอินได้ชาแนลละ8ตัวจำลองได้เลยแล้วการใช้งานเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้งานกับมิกของเวฟเราสามารถใช้งานกับค่ายอื่นๆก็ได้ที่มีโปรโตคอลเวฟซาวกิตใช่ครับจริงๆแล้วตัว Super Rack เนี่ยเขามองตัวเองเป็น Virtual Rack ก็คือสามารถเอาไว้ใช้กับโปรโตคอลใดๆก็ได้ที่สามารถ Convert หรือ Integrate กันถึงครับเอาแบบสั้นๆยกตัวอย่างง่ายๆอย่างของ Super Rack เองก็ Integrate กับ Soundkit ใครก็ตามที่สามารถบิดมาหา Soundkit ได้ก็ใช้งานได้เลยก็สามารถที่ insert ได้เช่นกันรู้สึกว่าตัวเวฟเนี่ยเขาจะมีตัวเล็กด้วยที่ทำงานผ่านพอร์ต USB interface ของ Mixer ด้วยถ้าเป็นตัวนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น Rack Standalone ไม่ได้ใช้เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ไม่ได้ใช้โปรโตคอล Soundkit Network คือเขาจะใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเป็น DSP ไปเลยเรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นของเวฟที่อยากจะใช้งาน Plug-in Insert ซึ่งตัวนี้มันจะมีข้อแตกต่างกับตัว Super Rack ที่เป็นในชุดของเขายังไงบ้างครับอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆนะครับถ้าเป็น Performer เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะ act ตัวเองเป็นเหมือน Standalone Plug-inหรือ Standalone DAW นั่นเองพูดง่ายๆคือเหมือน insert ด้วย plug-in DAW นั่นแหละคือจำลองตัวเองเป็น DAW เลยครับแต่ว่าไม่ได้มีเฟดเดอร์เราสามารถที่จะเสียบ USB เนี่ยต่อตรงเข้ากับอินเทอร์เฟซใดๆก็ได้ที่มองตัวเองเป็นอินเทอร์เฟซยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ M32 มีการ์ด USB ใช่ไหมครับซึ่งตัว M32 เนี่ยมีการ์ด USB เพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นสายอินเทอร์เฟซได้แล้วก็สามารถที่จะต่อ USB ตัวเนี้ยเข้ากับคอมปกติเนี่ยเราต่อเข้าคอมเครื่องเนี้ยเพื่อที่จะบันทึกPlayback กลับมาใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้กับ Super Rack เนี่ยเราออนปุ๊บเนี่ยตัว Super Rack เองจะเห็นตัวการ์ดเนี่ยเป็นอินเทอร์เฟซทันทีก็คือเห็น I/O ของ I/O ทันทีใช่ครับเราก็สามารถที่จะ insert เข้ากับ plug-in ตัวนี้ได้ทันทีเลยครับแล้วข้อแตกต่างของตัว performer เนี่ยกับตัวที่ต้องใช้ร่วมกับตัวระบบ
System เนี่ยมันต่างไงบ้างครับแตกต่างก็คือถ้าเกิดว่าเป็นตัว Performer เนี่ยคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ตามที่ลงโปรแกรม SuperLab อยู่เนี่ย Performer เนี่ยจะคำนวณในเครื่องนั้นเลยฮะข้อดีก็คือลดงบประมาณอาจจะเข้าถึงง่ายใช้งานเร็วครับข้อเสียก็คืออาจจะมี latency แน่ๆแล้วก็คือการต่อ USB เนี่ยจะต้องมี latency ระหว่างการส่งข้อมูลอันนั้นก็คือจะเป็นข้อเสียของการใช้ตัวนี้ทีนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยอีก product นึงเนี่ยจะชื่อว่า SuperLab SoundGrid ตัวเนี้ย SoundGrid เนี่ยจะใช้คู่กับตัว SoundGrid Network แล้วก็สามารถใช้ Engine หรือ DSP ของ Wave เนี่ยมาเป็นตัวคำนวณแทนคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นครับผมเพื่อลด latency พวกนั้นลงนะฮะแทบจะเรียกได้ว่าต่ำมากๆแล้วนะครับพูดถึง latency การที่ latency มันเร็วเนี่ยในไลฟ์ซาวด์มันมีประโยชน์ไงบ้างครับก็คือในไลฟ์ซาวด์เนี่ยมันคือการแสดงสดแน่ๆว่าทุกอย่างมันคือความเรียลไทม์ต้องเดี๋ยวนั้นทันทียกตัวอย่างมือกลองเนี่ยใส่หูฟังเพื่อที่จะ playback เพื่อนๆในวง playback เสียงตัวเองการที่ทุกอย่างมี latency ก่อนนะฮะมันจะทำให้เกิดความหน่วงในการได้ยินครับผมยกตัวอย่างเช่นตีสแนร์ไปเนี่ยเสียงมันมาช้านิดนึงโป๊ะค่อยออกนะครับแล้วเราจะเล่นกรุ๊ปก็ไม่สามารถที่จะฟังได้แต่ถ้าเกิดว่าทุกอย่างที่มัน low latency เนี่ยแล้วด้วยการที่เราสามารถทำให้ปลั๊กอินพวกนี้ผมมองเป็นเหมือนสวิตช์อาร์มี่เหมือนมีดพกที่มีหลายหัวก็คือเครื่องมือที่พร้อมที่จะเจอทุกสถานการณ์เราสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือพวกนี้ได้ด้วย low latency นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เราจะได้ยินในหูพร้อมการปรับแต่งไปแล้วเนี่ยจะได้ยินเหมือนไม่มีการหน่วงเกิดขึ้นครับเล่นร้องมาเลยเข้าเลยผ่านโปรเซสที่เราต้องการไปแล้วด้วยครับแล้วพูดถึง latency ที่ยอมรับได้ในไลฟ์ซาวด์เนี่ยต่ำสุดนี่สักเท่าไหร่ถกเถียงกันมายาวนานครับแล้วก็จะมีตัวเลขคร่าวๆน้อยกลางเยอะแล้วกันครับที่รับได้เริ่มจาก4มิลลิเซกไป8มิลลิเซกครับแล้วก็ไปที่10เนี่ยคนที่ไม่ใช่มือกลองหรือว่าคนที่ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับจังหวะเริ่มได้ยินแต่ถ้าเกิดว่าถอยไปประมาณสัก8หรือ4เนี่ยจับยากครับเพราะมันเป็นมิลลิเซกนะฮะเป็นเรื่องฟิลมากกว่าใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่ามือกลองเนี่ยถ้าเลยไป10แล้วเนี่ยเขาจะเริ่มรู้แล้วฮะซึ่งระบบของเวฟเนี่ยทำยังไงก็ตามนะครับถ้าทำอย่างถูกต้องวิธีจะไม่เกิน8มิลลิเซกนะครับทั้งขาเข้าและขาออกก็คือรวมกันแล้วไม่เกิน8นะครับซึ่งต้องทำอย่างถูกวิธีนะฮะก็จะสามารถลด latency บวกกับ processing ที่เรามีทำให้มันเกิดความเรียลไทม์แล้วถ้าเกิดเราอยากใช้งานตัว Wave SuperLab SoundGrid นะครับเราต้องมีอะไรบ้าง SuperLab SoundGrid เนี่ยถ้าจะใช้ก็ต้องเหมือนเดิมครับมีโฮสต์ก็คือ PC ที่ลงโปรแกรม SuperLab SoundGrid ไว้นะครับแยกโปรแกรมกันนะแล้วเราก็ต้องมี Engine DSP เหมือนเดิม DSP เครื่องเดิมใช้ตัวเดิมกับ LV1 ได้เลยนะฮะแต่ว่าเรามีมันเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวคำนวณแทนครับปกติอย่างที่บอก Performer คำนวณในคอมเครื่องนั้นเลยอาจจะไม่ได้ถูกออกแบบมาเฉพาะแต่ CPU ตัวเนี้ยออกแบบมาเพื่อคำนวณให้เสียงใช้เวลาการคำนวณต่ำครับ latency ต่ำเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีตัวเนี้ยนะฮะปลั๊กอินที่เคยมีหน่วงเวลาใน Performer อาจจะไม่มีแล้วหรือต่ำลงเยอะมากๆจนรับได้เลยครับในระบบ SuperLab SoundGrid ที่มี DSP ด้วยก็นอกจากตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นโฮสต์กับตัว DSP แล้วเนี่ยครับยังต้องมีอุปกรณ์อะไรไหมครับที่จะเชื่อมกับตัว Wave SoundGrid ก็จะมีการ์ดตัวนี้ด้วยนะฮะที่สามารถที่จะ integrate SuperLab SoundGrid เข้าไปในมิกเซอร์ต่างๆนั้นได้ยกตัวอย่างมิกเซอร์จาก Midas แล้วก็ Behringer ที่เป็นที่แพร่หลายมากๆนะครับตัว32หรือ M32 X32 ถ้าใครคุ้นเคยดีอยู่แล้วซึ่งเชื่อว่าคุ้นเคยกันมากๆทุกคนจะรู้ว่าหลังบอร์ดมันจะมีการ์ดเป็นการ์ดตัวหนึ่งที่จะมี1สล็อตดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นการ์ด USB ถ้าเราถอดการ์ดตัวนั้นออกไปนะครับแล้วก็ตัวเวฟเนี่ยเขาจับมือกับทั้ง2บริษัทเลยนะครับน่าจะเป็นตัว DN32 WSG เขาจะเปลี่ยนตัวรู USB เนี่ยเป็น SoundGrid Network ครับผมก็เป็นโปรโตคอล SoundGrid เลยใช่ซึ่งก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนคอนโซล32เนี่ยฮะเป็นระบบ SoundGrid ได้ทีนี้พอเราอินทิเกรต SoundGrid เข้ามาแล้วเนี่ยตัวการ์ดก็จะมีรูแลนใช่ไหมครับเสียบแล้วก็เอามาเข้ากับระบบ SoundGrid Network ตรงนี้ตัว SuperLab เนี่ยก็จะเห็นตัวการ์ดเห็น I/O ของตัวมิกเซอร์ใช่ครับซึ่งอธิบายเพิ่มนิดนึงก็คือเมื่อ SuperLab เห็น I/O แล้วในตัวคอนโซลเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเซตให้เสียงทั้งหมดเนี่ยวิ่งไปเข้า SuperLab ก่อนหรือวิ่งกลับเข้ามาที่คอนโซลก็จะถือว่าทุก Channel เนี่ยผ่าน SuperLab ได้ทั้งหมดเลย32 Channel ซึ่งเรียกว่าเป็น Insert ได้เลยใช่ครับหรือจะเป็นอีกท่านึงก็ได้ที่ตัว32เองจะเป็นตัว AUX ใช้ AUX เป็น Insert
ก็จะอินเสิร์ตได้แค่6แล้วแต่คนจะใช้จริงๆนอกจากตัวของค่ายไม่ได้เบริงเจอร์แล้วเนี่ยอย่างยามาฮ่าเนี่ยก็มีการ์ดด้วยมีเช่นเดียวกันอีกครับเดี๋ยวลิสต์ขึ้นเลยลิสต์ขึ้นเลยหรือจะเป็นดิจิโคหรือว่าอารีนาฮีทใช่ครับค่ายที่คนมีท่าแปลงหมดครับจริงๆถ้าเอาง่ายสุดก็เรียกว่าการ์ดเวฟซาวกิตนี่แหละเราเรียกว่าการ์ดเขาเรียกว่าตัวคอนเวิร์ตนะครับซึ่งเวฟมีทุกคอนเวิร์ตสรุปสั้นๆซุปเปอร์แล็กซาวกิตเนี่ยสิงล่างอยู่ในมิกสิงล่างอยู่ในมิกใดๆก็ได้บนโลกใบนี้หมดเลยครับเรียกว่าทดแทนแหลกอนาล็อกว่างั้นเถอะจากที่เคยมีอยู่แล้วเนี่ย EQ เกตคอมต่างๆเพิ่มมาอีก8ครับแต่เป็นปลั๊กอินที่ใช้กันอย่างแพร่หลายถ้าพูดถึงเวฟแล้วเนี่ยผมอยากจะให้พี่วินแนะนำเรียกว่าท็อป5ที่พี่วินใช้นะครับว่าตัวปลั๊กอินตัวไหนเนี่ยเรียกว่าถูกใจสุดๆที่จริงแล้วเยอะครับแล้วก็5ตัวคงไม่พอ ไม่ใช่ว่าบ้าใส่แต่ว่าหลายๆตัวมีเอกลักษณ์แล้วก็เทคนิคการใช้ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆผมจะเลือกตัวที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นๆที่เวฟออกแบบมาแล้วผมถูกใจแล้วกันครับผมเริ่มจาก Channel Strip แล้วกันนะครับChannel Strip อันนี้ก็คือเชฟอมนิกซึ่งตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2แล้วก็ครบถ้วนทุกอย่างนะครับเราพูดถึง Channel Strip ไล่มาได้เลยแล้วก็ตั้งแต่ตัวของ Preamp ซึ่งมีให้เลือกด้วยใช่ครับถ้าเกิดว่าเป็นคอนโซลเนี่ยการที่เราบิด Preamp เนี่ยก็จะมี Saturate ติดมาด้วยอยู่แล้วในอนาล็อกใช่ไหมครับแต่เนื่องจากเราใช้ State Box ที่เป็นดิจิตอลซาวด์หรือว่าเป็น State Box ที่คอนโทรลผ่านซาวด์กิตมาแล้วตรงนี้ก็คงไม่ใช่การคอนโทรล PM ไม่ใช่เพิ่มเกณฑ์แล้วแต่เป็นการเพิ่ม saturation เข้าไปใน PM เหล่านั้นซึ่งสามารถเลือกสไตล์ได้ครับประเด็นในสไตล์ก็เลือกได้มีทั้ง4สไตล์เลยโคตรแจ่มเลยนะครับซึ่งเสียงพูดยากครับต้องลองเข้ามาฟังกันดูแต่ต้องบอกว่ามัน flexible แหละมี saturation ให้เลือกหลายแบบพูดง่ายๆคือถ้าเราใช้ปลั๊กอินตัวนี้อยู่เป็นสล็อตแรกซึ่งส่วนใหญ่ Channel Strip ก็สล็อตแรกอยู่แล้วเราก็เริ่มหัวมาที่ color ตรงนี้ผมเรียกว่า color แล้วกันครับมีให้เลือก4 color ก็คงไม่ต้องเดาแบบวินเทจโมเดิร์นวอร์มหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ตามมาด้วยโลคัตฟิลเตอร์นะฮะแล้วก็ไปที่เกจนะครับเกจซึ่งเกจตัวเนี้ยก็จะเป็นทั้งเกจ expand นะครับแล้วก็ไปที่ดีเซอร์ใช่ครับผมแล้วก็ในส่วนของคอมเพรสเซอร์ซึ่งคอมเพรสเซอร์นี่ก็มีเลือกหลายแนวด้วยก็จะมีทั้ง VCA เนี่ยเราจะสามารถแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเราสามารถที่จะสลับเชนได้นะครับว่าเราอยากให้คอมอยู่ก่อนเกตอยู่หลังก็อย่างที่เคยบอกไปเมื่อกี้ว่าเหมือนโมดูลก็จะมี pre post กดก็สามารถที่จะทำให้ใครเป็น pre เป็น post ของใครได้ในส่วนของคอมเพรสเซอร์ก็จะมีคาแรคเตอร์ให้เลือกอีกครับนะอีก4ก็มีสไตล์ VCA Fed Auto Soft อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คุ้นๆกันอยู่แล้วเรื่องนี้อาจจะต้องไปลงลึกกันอีกทีนึงถ้าเอาแบบพูดถึงเรื่องของเสียงแล้วกันนะครับกดฟังผมว่ามันครบเครื่องนะประมาณนั้นครับคือในสตริปมันมีให้เลือกหลายสไตล์รวมไปถึงมันก็ยังสลับเชนสลับไปมาเนี่ยเวลาเรามิกซ์ในจริงๆในไลฟ์ซาวด์เนี่ยมันสะดวกมันเหมือนกับสมมติเราทำชาแนลนี้อยู่แล้วก็มันหาง่ายมันจบในตัวเลยใช่ครับเราต้องการที่เอทซาวด์ตามที่สมองเราคิดหรือหูเราได้ยินใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะปรับมันได้เลยอยู่ในปลั๊กอินตัวนี้แหละถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่รู้ว่า4ตัวเนี้ยมันคืออะไรทำงานยังไงผมเชื่อเรื่องเสียงนะครับใช้หูอยู่แล้วเราไปกดลองหมุนกดแล้วก็ฟังเชื่อว่าใน4ออปชันเนี้ยต้องโดนใจสักออปชันหนึ่งไม่ในทุกๆแนวล็อกเมทัลป๊อปแจ๊สต้องมีโดนครับเพราะว่า4คาแรคเตอร์ต่างๆที่เขาให้มาก็คือที่คิดแล้วอ่ะ world class ใช้ usable ใช้กันบ่อยที่สุดแล้วกันที่จริงแล้วคอมเพรสเซอร์อาจจะมีหลายชนิดกว่านี้แต่ว่าเขาเลือกมาอันที่แบบว่าสวิตอาร์มี่ที่สุดแหละแล้วก็ EQ ครับผมมี4แบรนด์นะครับก็จะเป็นสไตล์แบบกึ่งวินเทจนิดนึงกึ่งคอนโซลนะครับแล้วก็ input output แล้วก็ติดลิมิเตอร์มาให้ด้วยนะครับมีลิมิเตอร์ด้วยเผื่อใครอยากจะดักร้องเผื่อกระแทกหรือเผื่อตะโกนร้องเบาตะโกนดังติดลิมิตไปได้ช่วยได้เยอะเลยต่อไปเลยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของไล่ลงมาแล้วกันนะครับ EQ บ้างก็หลังจากที่เรามีเชฟไปแล้วถ้าแบรนด์มันมีแค่4ไม่พอใจอยากจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างใช่ครับ F6 มีให้6แบรนด์เลยใช่ครับไม่รวมไฮโลด้วยนะแยกไม่รวมครับไม่รวมคัทนี่นะมีมาให้อีก6ซึ่งเอกลักษณ์ที่ผมเลือกตัวนี้แล้วผมใช้บ่อยมากๆเลยด้วยคือภาคหลังเนี่ยผมจะไม่ค่อยคัดมันแบบนี้ครับผมใช้วิธีการไดนามิกก็คือตัวมันเองเนี่ยเป็น Dynamic EQ Dynamic EQ ในตัวด้วยเป็นเลยครับก็คือสามารถที่จะตั้งเลนส์นะว่าจะคัดต่ำสุดเท่าไหร่
จะบวกสูงสุดเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างผมต้องการคัดที่ 2K นะครับแล้วก็เลนไปนะครับแล้วก็ดักกิ้งนะฮะเราจะโชว์ให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะครับสักครู่นะครับผมจะปล่อยเป็นพิงหน่อยนะครับจะเห็นว่าสัญญาณเข้าแล้วผมต้องการทำให้ 2K คัดต่อเมื่อมีเสียง 2K นึกถึงเวลานักร้องเสียงต่ำ 2K จะไม่ถูกคัดไปนะครับแต่พอขึ้นสูงแหลมเริ่มมาแล้วจะกดลงนะครับไม่ใช่ Dynamic Compressor นะฮะ Dynamic EQ นะครับก็คือตั้งคัดไว้สัก-4อย่างนี้ใช่ไหมครับตั้งคิวให้ถูกต้องตามที่ต้องการแล้วลองกดเทโชดูฮะจะทำงานที่ความดังเท่าไหร่ก็เริ่มมาแล้วจะสังเกตว่า 2K เริ่มกดนะครับอยากให้ลึกแค่ไหนก็ได้นะครับแต่เมื่อนะครับไม่มี 2K ไปไซด์เวฟเปล่าๆ 1K ไม่โดนเลยไม่โดนนะครับนี่ก็คือ Dynamic EQ ของ F6 ที่ผมชอบนะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยยังสามารถที่จะไซด์เชนได้อีกนะฮะไซด์เชนด้วยเนี่ยมีไซด์เชนได้นะครับจากเมทริกก็ได้ด้วยจากตรงไหนก็ได้ใช่ครับให้ทริคเลยแล้วกันอันนี้คือก็ฝากทริคเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะให้ร้องสะอาดขึ้นนะครับก็อาจจะไซด์เชนวงดนตรีนะครับมากดที่ 1K ช่วงที่ร้องอยู่ตอนที่ร้องเริ่มร้องไซด์มาจากตัวไซด์เชนก็คือรับสัญญาณของวงสัญญาณมาจากร้องนะครับแล้วเราก็กดที่แบนกดแบนก็คือรับไซด์เชนจากร้องเมื่อร้องปุ๊บ 1K วงถูกกดร้องก็จะมีพื้นที่มากขึ้นก็จะโผล่มากขึ้นแต่พอร้องหยุดร้องปุ๊บ 1K กลับมาครับกลับมาเต็มเหมือนเดิมมันไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องเลเวลไม่ได้คอมเพรสมากขึ้นนะฮะแต่ย่านความถี่ครับดีให้ใช่อันนี้ก็คือในส่วนของ F6 RTA ซึ่งมี2โหมดนะมีทั้ง RTA แล้วก็ไม่มี RTA ก็ได้ก็หลังจากที่เราดีไซน์ EQ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปที่เรื่องของเสียงร้องนะครับหรือว่าจะเป็นแบบพวกสแนร์ก็ได้จะใช้กับหลายๆอย่างลองเล่นดูนะจริงๆแล้วคือ Sibilance นะครับ Sibilance ก็คือ de-esser นั่นแหละแต่เป็น de-esser ที่ผ่านการเลือกเลนส์มาแล้วว่าเสียงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยชิปชับชิปชิปจากร้องเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเขาก็จะออโต้ดีเทคให้นะครับเราก็สามารถที่จะดักกิ้งไปได้เลยเรียกว่าเป็นวันน็อบที่มันสไลด์หาง่ายๆใช่ครับเนี่ยสามารถที่จะปรับผ่านคอนโทรลเลอร์อย่างนี้ก็ได้ก็คืออยากจะให้คิวที่ทำกว้างหรือแคบนะแล้วก็ดักกิ้งเยอะแค่ไหนเรนเท่าไหร่ใช่ครับแล้วก็มีโหมดสปีดได้ใช่ครับอยากจะให้เป็นการแบบตัดออกแบบกว้างหรือตัดออกแบบคิวแคบอะไรอย่างนี้นะฮะก็ Sibilance Live ซึ่งแต่ละตัวที่ผมพูดมาเนี่ยถ้าเกิดลองเช็คในส่วนของ Latency จะไม่มีครับ0เลยเขาออกแบบมาเป็นตัว Live โดยเฉพาะนะตอนโหลดก็ต้องโหลดดีๆนะจะมี Sibilance ธรรมดากับ Sibilance Live ด้วยนะมาที่เรื่องของพวก Percussion บ้างเคาะจังหวะเคาะนะครับก็ตัวนี้คือ Smack Attack นะครับเอาไว้ที่จริงแล้วเมนชั่นนิดนึงก็คือไอเดียมันจะคล้ายๆกับ SPL Transient Designer ที่เราสามารถควบคุมหัวของสิ่งต่างๆได้ควบคุม Transient ได้นะครับหรือเราจะควบคุมตรงในส่วนของ Sustain ก็ได้อยากจะให้ตูดสั้นลงหรือยาวขึ้นยกตัวอย่างเช่นอยากจะให้กระเดื่องออกไปทางนุ่มเพิ่ม Sustain เพิ่มหนามันหน่อยลด Attack ซะหน่อยครับอันนี้คือต้องลองไปเล่นดูนะครับซึ่งโหมดต่างๆก็จะสามารถปรับคิวปรับเคิร์ฟได้ซึ่งจริงกราฟิกที่เขาดีไซน์มาว่าดูง่ายนะจริงๆแล้วถ้าให้พูดแบบชาวปลั๊กอินแบบว่าแบบแฟนคลับปลั๊กอินแซวๆนิดนึงก็คือสมัยก่อนเนี่ยจะมีปลั๊กอิน2รูปแบบนะในความเข้าใจผมนะครับก็คือปลั๊กอินที่หน้าตาเหมือนของจริงโชว์ดีเทลหน้าตาเหมือนของจริงเลยคือไม่ของจริงก็มีดีเทลเยอะปุ่มเยอะไปหมดกับอีกอันนึงที่เราเรียกกันว่าสไตล์วันน็อบเลยวันน็อบเนี่ยซึ่งถ้าเป็นแฟชั่นสมัยก่อนนะใครใช้วันน็อบเนี่ยดูอ่อนแล้วก็ต้องปรับเยอะๆละเอียดซึ่งถ้าเป็นไลฟ์ซาวด์เนี่ยลองปรับแบบนั้นดูมันไม่ทันน่าจะไม่ทันพอเป็นวันน็อบเนี่ยแล้วเป็นวันน็อบที่ไม่ใช่ยุคก่อนนะฮะเป็นวันน็อบที่ make sense ขึ้นคือมีดีไซน์บางอย่างอะไรที่ต้องใช้จริงๆเอามาลงตรงนี้เห็นง่ายกดง่ายบิดง่ายนะครับ
ก็จะเป็นสไตล์ one knob plug in นะครับซึ่งเป็นยุคใหม่ละ ครับผม Smack Attack ครับ ก็มาถึงตัวของการคอนโทรลในส่วนของ hashnet control อาจจะลึกหน่อยคำนี้เป็นคำใหม่ ครับ ๆแต่ถ้าใครคุ้นเคยก็รู้อยู่แล้วครับ hashnet มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนตอนที่ เสียงบาด เสียงบาดๆแหลมๆแทงหูอธิบายง่ายก็ EEVV ฟีดถ้าไปประกอบกับไลฟ์ซาวด์เนี่ยเวลาเราเปิดเดซิเบลดังๆ เรื่องของ loudness contour ที่ตอบสนองความดังต่อหูเรา หูมนุษย์จะเริ่มได้ยินเสียงแหลมดังขึ้น และเร็วมากขึ้นแน่ๆซึ่ง hashnet เนี่ยจะท่วมเลยฮะ ท่วมเลยท่วม ซึ่งพูดเลยตอนนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นคีย์แมนอย่างหนึ่งเลย เราสามารถที่จะเป้งนะถ้าใครอยู่ในสตูแล้วก็ใช้ซูท เรียกว่าเนี้ยสไตล์เดียวกัน ซูท2หรือว่าสมูทหรือว่าเป็นกูฟอสนะฮะก็จะคล้ายๆกัน อันนี้คือซิลโวคอล ซิลโวคอลไลฟ์นะครับก็คือกระซิบเลยคือซูทไลฟ์ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ถ้าเราคือคลองมันได้เอาตรงๆใส่ในทุกอย่างที่ฮีฮานะครับแล้วก็ปรับอย่างถูกต้อง ยิ่งเหมือนชื่อนะซิลโวคอลไล ใช่ ฟ์ ครั ซิ บ ลเลย นะก็จะมีประยุกต์นิดนึง ครับ เขาจะมี low mid high มานะครับ แยกกันมา แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นเหมือน high shell หรือจะเป็น notch ก็ได้ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้จะมี male กับ female ก็คือคาแรคเตอร์โทนเสียงว่าแบบไหน ครับซึ่งผมไปแอบวิจัยมาแล้วนิดๆถ้าเป็นนักร้องเนี่ยก็ตรงตามชื่อเลยครับ ครับ male female แต่ถ้าเราจะเอาไปใช้กับ instrument อ่ะ ก็ดูว่า instrument นั้นอะ ย่านไหน headnet สูงหรือ headnet ต่ำอย่างเช่น headnet ช่วง 2K แบบพวกกีตาร์อะไรอย่างงี้ไหม male แต่ถ้าเกิด headnet แบบฉาบ ทองเหลือง female female เลย ผมว่ามันก็คงเป็นการทำให้เข้าใจว่า เข้าใจง่าย โทนนะฮะเป็นโทนอลต่ำสูง ครับผม ครับผมบิ๊กหายนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะคอนโทรลย่านความถี่ที่ เอาช่วงไหน ใช่ครับคอร์สได้อีกนะฮะนี่อันนี้ก็คืออาวุธลับตัวหนึ่งเลย ในยุคก่อนไม่มีนะฮะบอกเลยว่าผมกรี๊ดสลบเลยนะฮะตอนที่ออกมา อันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ค่ะสุดท้ายแล้ว เรียกได้ว่าเป็น alternative choice แล้วกันสำหรับเมื่อกี้ใครเห็นว่าจะเป็น channel strip จะมีคัลเลอร์ให้เลือก 4 แบบใช่ไหม ใช่ใช่ เพิ่มไปอีกครับ เพิ่มอีก ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ใช้ขอไม่ใช้ตรง ไม่ใช่ตรง channel strip ตรงเชฟนะฮะเราก็เอาตัวเนี้ยขึ้น1ครับ ปรับโทนอันแรกก่อนเลย แล้วเชฟตามมาก็ได้ ก็จะกลายเป็นเข้าที่ saturation พวกนี้ก่อนเลือกได้ครับคาแรคเตอร์เป็นสไปซ์ไมค์เนโวคุ้นไหมฮะ คุณ เนโวนี่น่าจะเป็น แบบ เป็นลุงหน่อยนะ ลุงๆหน่ เป็ อย นลุงมีตาลายเซ็น ตัว R นะแบ่งเป็น2บริษัทแล้วตอนนี้ถ้าเป็นอันนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มแดงๆหน้าเขียวๆแชนอะไรไม่รู้ฮะอะไรไม่รู้ฮะแบบเวอร์เลอะอะไรทุกอย่างนะฮะนะฮะก็ได้นะฮะปุ่มปฏิเสธไม่ได้ว่าใช่ต่อไปเป็นสไปซ์ SS อะไรไม่รู้ครับนะเป็นคอนโซลมีรุ่น 4,000 รุ่น 9,000นะครับพูดถึงเสียงบ้างอันนี้ผมจะถนัดเป็นพิเศษ ครับ ตัวนี้นี่คือจะออกไปทางผ้าขาว ผ้าขาวคลีน ที่สามารถรับทุกซอสให้แข็งแรงขึ้นครับหรือชัดขึ้นทำงานไม่เยอะฮะถ้ามาที่นี่เปลี่ยนโทนครับ เปลี่ยนโทนเลย ออกไปทางที่คำนี้ผมจะไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่มันคือวอร์มอ่ะแต่วอร์มเนี่ยมันกว้าง วอร์มอีกอ่ะ ใช่ครับเอาเป็นว่าอันนี้คืออุ่นในแบบที่ว่ามันจะมีความหวานแล้วก็เสียงไฮที่คมเพราะไม่ค่อยสาก ใช่ไม่สาก ไม่ค่อยสาก นะครับส่วนเนโวเนี่ย tank of bass นิยามได้เลยเบสรถถังของเบสมาเป็นตัวนะครับเรารู้ชื่อเขาอยู่แล้วนะครับตามนี้เลยฮะ ครับผม นี่ฮะก็ประมาณ 5-6 ตัวที่ผมใช้แน่ๆใช้แน่ๆเรามาลองฟังการทำงานจริงของพี่วินกันเลยดีกว่าอันนี้เราใช้แทร็กเพลงของใครครับอันนี้ก็ต้องให้เครดิตของน้องพลอยชมพูกับพี่แบ็กอัพนะครับทีมงานวงดนตรีน้องพลอยชมพูอันนี้จะเป็นเพลงอะไรนะครับพี่เพลงนี้จะเป็นเพลงปลิวนะครับหรือ Away นั่นเองนะครับเพลงที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีก็เดี๋ยวเราไปลองฟังแทร็กเพลงปลิวกันเลยก็เดี๋ยวฟังตอนที่ยังไม่ได้มีโปรเซสอะไรก่อนแล้วกันนะครับได้เพียงแต่ยืนอยู่ไกลๆได้เพียงแต่มองจากในเงาทีนี้เดี๋ยวเริ่มทำเลยแล้วกันนะครับได้เลยครับไปเริ่มจากกลองก่อนแล้วกันเนาะได้ครับ
หลักๆจะเป็นการว่าซีนทำมาแล้วแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆไล่บายพาสสิ่งต่างๆแล้วเดี๋ยวมาอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับครับได้เลยครับหลักๆเดี๋ยวตอนนี้อธิบายเรื่องคิกกับสแนร์ที่ทำไปก่อนแล้วกันนะครับครับก็ไอเดียมันก็คือผมเริ่มจากที่ว่าใช้ Channel Strip นะครับเป็น SSL Channel แล้วก็ปรับอย่างที่สมควรจะปรับในรูปแบบของ Kick In นะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องสนใจนะครับผมอินเสิร์ตไว้เพื่อที่จะเอาไปเรคคอร์ดนะครับแล้วก็อินเสิร์ตปลั๊กอินบางตัวข้างนอกนะครับซึ่งเว็บเองก็มี external insert ให้ใช้ด้วยซึ่งตรงนี้พูดก็จะยาวนะครับเอาเป็นว่าเราไปที่ในส่วนของเว็บที่เราใช้กันก่อนก็ในส่วนของสตริปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคลิกนะฮะก็เกตไว้นะแล้วก็ประมาณว่าคอมไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็หลักๆคือเกตแหละแค่เกตเลยนะครับแล้วก็มีการฟิลเตอร์นิดหน่อยนะครับไซส์เชียงฟิลเตอร์ซึ่งปลั๊กอินตัวต่อไปที่ผมเลือกใช้เป็นคอมเพรสเซอร์เนี่ยก็คือในส่วนของ CLA 76นะครับเลือกเป็น Black Fade นะครับแล้วก็คอมอย่าตกใจนะครับคอมหนักพอสมควรนะครับก็กดไปประมาณ-5 -3 ประมาณนี้นะครับในจังหวะที่หนักกับเบานะครับซึ่ง Attack กับ Release ผมก็ตั้งเป็นรูปแบบของเร็วกับเร็วนะครับค่อนข้างเร็วครับก็เพื่อที่จะให้หัวมันนุ่มนิดนึงนะครับแล้วก็ปล่อยเร็วให้มันไม่วูบวาบนะครับอยากได้พันชิ่งแต่ว่าเนื่องจากน้องพลอยชมพูเนี่ยเป็นวงรูปแบบของกว้างครับมีทั้งป๊อปล็อกช้านะครับเพราะฉะนั้นกลางๆหน่อยใช่ก็เลยจัดไว้แบบประมาณฟังสบายหูนะครับต่อไปเป็นส่วนของ EQ นะครับผมก็ EQ หลังจากคอมนะครับเมื่อกี้เราจะเห็นว่าผม EQ ก่อนคอมไปนะครับอันนี้ก็คือ post EQ คอมนะผมก็ทำการตัดมิดเพิ่มโลแล้วก็มิดไฮนิดหน่อยที่คอมเพรสเซอร์เขากระแทกออกมาซึ่งจริงมันเป็นข้อดีเพราะว่าเราใช้อินเสิร์ตแบบปลั๊กอินมันเป็น8อินเสิร์ตที่ใส่อะไรก็ได้ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถทำแบบนี้ได้ก็คือไอเดียที่ทำอยู่ตอนนี้นั่นเองก็คือเราสามารถที่จะสลับฟังได้ว่าก่อนหรือหลังนะครับขออนุญาตนะครับเนี่ยก็ถ้าได้ยินก็จะหายไปนิดนึงนะครับส่วนตรงนี้ก็ปั๊มกลับมาเอาเสียงกลางออกไปนะครับแล้วก็ในส่วนของอันนี้คือทอร์กมันเหมือนการพิชชิปความถี่นะครับยกตัวอย่างเสียงต่ำเนี่ยเราเพราะแล้วแต่ว่าเสียงกลางของเราเนี่ยมันเหนื่อยเกินไปครับมันบางทีกระเดื่องเนี่ยลูกนึงมันจะมีทั้งตึบตึ้งตึ้งอย่างนี้ใช่ไหมผมก็ไปจัดการเอาไอ้ตรงเสียงของพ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 องเนี่ยให้มันเป็นพอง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 เหมือนชิปไอ้ตัวเสียงนี้ลงต่ำไปจะลองฟังกันดูนะครับอันนี้จะได้ยินชัดหน่อยเสียงเนี่ยฮะเสียงเนี่ยผมขอให้มันลงต่ำเพื่อที่จะให้มันลงต่ำไปในซับมันจะลงลึกมากขึ้นนะครับซึ่งถ้ามองในมุมของคลิกเดียวได้แล้วนะครับคือลงลึกได้นะครับแล้วก็ในส่วนของปั๊มปิ้งคลิกเราก็อาจจะเพิ่มไฮขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้ดึงโลในรูปแบบนี้เอานะครับผมจะไม่สังเกตว่าผมจะไม่ค่อยบูสต์ตรงโลเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าใช้ชิปตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไปต่อในส่วนของสตริปตรงนี้ก็เป็นเอาคัลเลอร์อย่างที่แนะนำไปว่าตัวโปรดผมนะผมก็ใช้ drive มาที่6นะครับซึ่งประมาณว่า6เนี่ยคือค่า default ของการที่มันเริ่ม set to 8เต็มรูปแบบของ NLS นี้นะครับแนะนำให้ลองเริ่มที่3 6นะครับแล้วก็ลองเล่นดูอาจจะ
ทริมลงมาหน่อยเพราะว่าเลเวลมัน เริ่มรุนแรง รุนแรงขึ้นมานะครับแล้วก็สแนร์ก็ไอเดียเดียวกันนะครับเหมือนกันเลย ใส่มาเหมือนกันเลย เรียกได้ว่าเหมือนอย่างที่บอกว่าเป็นมิกเปล่าๆแล้วเราก็จัดสรรเอาเองใช่ไหมครับ ครับ ในตรงนี้ผมเลือกเป็น FFL อ่า Sound นะครับเพื่อที่จะให้มันเกิดความกระชับ แล้วก็โลไม่บานเกินไปนะครับประมาณนี้ ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดสิ่งที่เหลือๆอยู่นะครับไอเดียเดียวกันเกือบหมดเลย ครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกลองแบบที่ไม่ process bypass หมดเลยกับที่เราผ่าน process มาแล้ว เสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวฟังเลยดีกว่า ครับผมประมาณนี้ เรียกว่าเสียงดูดันขึ้นมาเลย ครับผม ครับ ก็แล้วแต่รสนิยมแล้วก็ ครับ แล้วแต่การพูดคุยกันมาแล้วของวงครับผม อืม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของว่าทีมงานช่วยกันสรุปซาวด์กันแล้วประมาณหนึ่ง อืม ก็ชอบอะไรสไตล์นี้ สิ่งที่อยากจะให้มองเห็นก็คือไม่ว่าจะเป็นเสียงในรูปแบบไหนอะเราก็สามารถที่จะปรับไปตามที่เราต้องการได้ ปรับเชฟไปได้ ใช่ครับ ถ้าเรามีเครื่องมือที่ใช้ได้ เรียกว่า เมื่อกี้ แจ่ม ก็ มาก ทำการดับนะครับก็ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการดับคิกดับสแนร์นะครับขึ้นมา ครับ เพื่อจะได้ยินว่าสแนร์มันตึบขึ้นมา ตึบขึ้นมาเลย แล้วก็จะเป็นอารมณ์เหมือนพาราเรลครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการพาราเรลที่เราเก็บดับเสียงต่างๆกลับมานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเครื่องอื่นกันต่อได้ไหมอันนี้กลองเราได้แล้ว นะครับผม สิ่งที่ผมทำไว้ครับ ครับ ก็เดี๋ยวอธิบายตอนนี้เลยแล้วกัน ได้ ก็หลักๆผมจะรับช anel เดียวกันกลับมาครับ อ๋อ แล้วก็ อันนี้มาใส่แอมซิมเงี้ยเหรอ ก็ใช่ครับ อืม อันนี้ก็จะมาใส่กีตาร์แอม เพื่อเอาแบบ ผมใช้เป็นกีตาร์แอมนะครับไม่ได้ใช้เป็นเบสนะครับ ก็มันจะมีความแตก อืม แล้วก็มีความเรียกว่าอะไรหัวโน้ตกับ อืม มิดโลช่วย เวลาบางทีมันอยู่ในมิกซ์มันจะได้แบบเหมือนแอปเพียร์ขึ้นมา ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เบนดิ้งเอาจากตรงนี้ อืม นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปฟังดิบๆก่อนแล้วกันครับ ได้ครับ ห
นี้ก็มาส่วนของตัว DI นิดนึงฮะก็คือไอเดียผมก็คืออย่างที่บอกครับผมทำสคริปต์ก็นี่ก็เป็นอีกสคริปต์หนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับใครจะเอาไปใช้ก็ยินดีเลยนะครับลองดูฮะก็เป็นเริ่มที่ 4,000e นะครับแล้วก็ low EQ ทำตามที่ต้องการสลับกันดูครับแล้วผมก็จะมาจบที่ comp EQ ที่ผมบูทที่ผมขาดไปครับกลับคืนมาเพื่อให้ leveling มันใกล้กันมาก dynamic มันดีนะครับซึ่งตรงเนี้ยไม่ได้ไปคุมมือคนเล่นนะครับถ้าสังเกตดูในท่อนเวิร์ดเนี่ยผมคอมเป็น1เท่านั้นเองแล้วก็ในท่อนฮุกเนี่ยผมคอมเป็น3ซึ่งแอคแท็กก็กลางลิลิทปล่อยเร็วนะครับเพื่อเอาแค่ตรงหัวที่เขากระแทกเฉยๆนะครับแล้วก็ Dynamic EQ ดูเหมือนจะไม่ได้คัดอะไรแต่ก็ได้ทำไว้ในข้างในคัดมิดนะครับแล้วก็ไปที่ NLS Channel ได้6นะครับตามมาที่ตัวที่บอกว่าDubbing นะครับทำ Parallel ก็คือกีตาร์แอมแล้วก็เหมือนกันเลยนะครับแต่ผมขอเปลี่ยนคาแรคเตอร์คอมนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอา76คู่เนี่ยผมรู้สึกว่าด้วยแอคชั่นที่มันคล้ายกันเกินไปมันจะไม่เกิดความมิติที่หลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นเอาหลักๆแล้วเนี่ยมโนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมว่าข้อมูลดิบจริงๆก็มีแหละนะครับเพราะว่านึกดีๆก็คือฮาร์ดแวร์พวกนี้ปลั๊กอินพวกนี้จำลองมาจากฮาร์ดแวร์ถูกไหมครับใช่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นขาเข้าหรือขาออกถ้าเรามีแมนนวลหรือเราอ่านเนี่ยนะดีๆเนี่ยจะรู้ว่าเขาจำลองมาเนี่ยบางตัว Input ไม่มีคาแรคเตอร์บางตัว Output มีคาแรคเตอร์นะครับผมก็ทำการ Make up Output ของเจ้าตัว DPR 402คือขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะเอา Color ของ DPR นะครับอาจจะเป็นแค่นิดเดียวทำไมอะไรเงี้ยครับแต่ผมเชื่อว่านิดเดียวมหาศาลครับถ้านิดเดียวเยอะๆมหาศาลพอมันสแต็กกันนะใช่ครับพอมันรวมกันอย่างละหน่อยครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมได้เลือกทำไปนะครับแล้วก็เหมือนเดิมแต่อย่างที่บอกบิดคัลเลอร์มันเป็นนิฟซะหน่อยนะครับเนื่องจากที่ว่าเราไม่ได้มีโลที่กระพือแหละเพราะมันเป็นตัวของแอมกีตาร์ใช่ไหมครับผมก็เลยเอานิฟมาเสริมมิดโลให้มันขึ้นกันมาหน่อยให้หวานให้มันนิ่งนะครับประมาณนี้อันนี้คือส่วนของเบสนะครับคือหลังจากนี้เป็นเหมือนเป็นเบลนด์เข้ามาอะไรก็ได้ครับฉันจำได้เพียงในความฝันปลอบใจในค่ำคืนแค่เฝ้ามองแค่ชื่นใจแค่ยิ้มผ่านลมไปเพื่อเธอรับรู้เพื่อเธอจะมองมาสักครั้งหนึ่งอยู่ภายในใจเป็นไม่ล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำไม่ได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินข้างในหัวใจแต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอเป็นความรักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลายไปแม้มันจะมีอยู่บางครั้งที่เราเผอิญได้ใกล้กันสายตาจากเธอก็มองข้ามผ่านไปอยู่ทุกทีแค่เฝ้ามองแค่ชื่นใจแค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไปเพื่อเธอรับรู้เพื่อเธอจะมองมาสักครั้งหนึ่งอยู่ภายในใจเป็นไม่นานค
จริงๆมันมีดีเทลค่อนข้างเยอะเพราะว่าเห็นระดับ channel มันมีหลายๆอย่างเรียกว่า โอ้ มีให้เลือกใช้งานหลากหลายแล้วก็ครบถ้วน แถวบ้านผมเรียกว่าใช้คุ้มครับ ใช้คุ้ม ผมใช้ทั้งหมดเลยนะอย่างที่อธิบายไปตอนแรก ครับ เอาสั้นๆก็คือเนี่ยฮะมีกรุ๊ปโยนมา ครับ ก็อย่างเช่นคิกมีสแนร์โยนกรุ๊ปมาแล้วครับ ครับ พวกนี้เนี่ยยังไม่ได้ไปออกเมนนะครับ ครับ ไปที่อย่างที่บอกผมแบ่ง แบ่งครึ่งอีก แบ่งครึ่งอีก ครึ่งเนี้ยเป็นหู อืม ครึ่งเนี้ยเป็นกรุ๊ป9ถึงที่เหลือครับ ครับ เพราะฉะนั้นผมจะมี16กรุ๊ป อืม ผมก็จะมีกรุ๊ปกรองอีก อืม กรองผมก็ทำพาราเรลอีก อืม แล้วก็โยนเข้าไปในกรุ๊ปกรองที่เรียกว่าบัตอีก อืม ถ้าเกิดสมมติว่าผมมิวตัวนี้ กรองไม่ออก หรือถ้าผมมิวตัวนี้ อยู่ในนั้นและคงไม่มีวันนั้นเลย หรือผมจะทำอย่างนี้ก็ได้ครับ ในความฝัน อันนี้คือดนตรีอย่างเดียว ก็ขึ้นอยู่กับการทำงานแล้วว่าใครอยากจะใช้แบบไหน แต่นี่ก็เรียกว่าเป็นแนวทางของพี่วินแล้วกัน ใช่ครับ มันโหมิกซิ่งนี่อิสระมาก มันทำกับข้าวครับ ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ดีกว่า ครับ กะเพราใครไม่เหมือนกันแน่ๆครับ ก็เรียกว่าคงได้เป็นแนวทางในการใช้งานตั ใช่ ว ครับ LV1 ของเวฟ ไว้ขึ้นโครงเอาไว้ดูแนวทางครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆก็หลังจากที่เราได้ฟังฝีมือมิกของคุณวินกันไปแล้ว โอ้โห เรียกว่าจัดจ้านเลย ประมาณหนึ่งครับ ประมาณหนึ่ง ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณวินมากครับที่มาช่วยแนะนำสินค้าเกี่ยวกับเวฟและรวมไปถึงให้ความรู้มากมายเลยครับก็ถ้าใครสนใจครับตัว Product ของเวฟจริงๆเรามีตั้งแต่ตัวปลั๊กอินของเวฟเลยนะหรือจะเป็นตัวชุด LV1 รวมไปถึงตัวชุด Super Lag เอง ครับ เราก็มีเช่นกัน ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อที่ CT Music ได้ครับทิ้งท้ายหน่อยครับคุณวินมีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหมครับ เป็นผลงานที่ทำอยู่ตอนนี้ ครับผมได้เลย หลักๆที่กำลังสนุกอยู่เลยตอนนี้ก็คือช่อง YouTube อ่า กับทางโซเชียลมีเดีย ครับ นะ ผม ที่เกี่ยวกับเรื่องเสียงแล้วก็เทคโนโลยี อ๋อ นะครับก็ชื่อช่องซาวไทยในต่างแดน ถามนิดนึง ครับ ต่างแดนนี่คือหมายความว่าอยู่เมืองนอกหรือว่าต่างแดนแบบไหนหรือเปล่า ก็แบบทุกที่เราเป็นซาวไทย แต่เราอยู่ทุกที่ อ่า ครับก็คือหลักๆ แล้วไอเดียมันมาจากที่ว่าผมได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ อืม นะก็ได้ไปทำซาวให้กับวงดนตรีต่างๆ ก็ได้ไปมาหลาย ๆ ที่ทั่วโลก ก็เลยได้ไอเดียว่าแบบเราเป็นซาวไทย อืม ที่อยู่ต่างประเทศ ต่า ต่าง ง แด แด น นนะครับก็เป็นช่องชื่อช่อง ครับ ซาวไทยในต่างแดนก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับซาวนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับสถานที่เป็น Ideal 8 Studio อยู่ที่สายใหม่นะครับ จริงๆก็เป็นสถานที่ของคุณวินนี่แหละ เรียกว่าสถานที่สวยงามห้องใหญ่มากสวยมากสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ครับ